ขั้นตอนแรกเราก็จะมาทำการเซตติ้งนะครับผมโดยเลือกเป็นหน่วยเมตริกกับมิลลิเมตรนะครับผมเมตริกแล้วก็ติ๊กถูกครับผมต่อไปก็จะเป็นกริดเซตติ้งนะครับผมแล้วก็ติ๊ก visible grid แล้วก็ไซส์10นะครับผมติ๊กโอเคก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับผมจะมีจุด origin ครับต่อไปสร้างรูปกรอบสี่เหลี่ยมครับขนาดกว้าง25ยาว25ครับผมกดโอเคครับต่อไปเราก็จะสร้างวงกลมนะครับใช้ diameter เท่ากับ7ครับผมที่ x และ y เท่ากับ 12.5 ครับจะได้รูปวงกลมแบบนี้ครับติ๊กโอเคครับต่อไปสร้างเส้นตรงขึ้นมา1เส้นครับผมเราจะทำการ X-form translate นะครับผมให้เส้นตรงเนี่ยขึ้นมาจากแกนนะครับผมเรียกวิธีแกน z นะครับ 10.25 ทำการ X-form translate นะครับผมให้เส้นตรงเนี่ยขึ้นมาจากแกนนะครับผมเรียกวิธีแกน z นะครับ 10.25 กด enter ครับผมก็จะมาเป็นรูปนี้แล้วก็กดติ๊กถูกครับจะได้รูปแบบนี้ครับต่อไปก็จะเป็นการสร้างเส้นตรงนะครับโดยที่เริ่มวาดจากจุดของเส้นที่เราx ฟองขึ้นมานะครับก็จะเป็น30กับมุม225ครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น30กับมุม315ครับแล้วกด apply ครับต่อไปจะเป็นการสร้างเส้นตรงจากจุด origin นะครับความยาวก็จะเท่ากับ24นะครับผมแล้วกด apply นะครับผมต่อไปเราจะสร้างเส้นตรงต่อเชื่อมต่อจากกันครับความยาวก็ 4.5 ครับผมแล้วกด apply ครับสร้างเส้นตรงขึ้นมาครับความยาวก็5ครับกด apply ครับผมแล้วก็เส้น16กด apply ครับแล้วก็เหมือนเดิมครับผมเส้น4เส้น5นะครับต่อไปก็จะเป็นเส้น 4.5 นะครับแล้วก็วาดมาให้ตรงจุดนะครับผมพยายามเล็งดีนะครับเพราะว่าเวลาเราลากเราอาจจะไปโดนจุดข้างหลังได้ครับก็เลือกคลิกดีๆครับเลือกมุมมองดีๆครับก็จะได้เส้นแบบนี้ครับเป็นรูปเหมือนสี่เหลี่ยมต่อกันนะครับแล้วก็วาดเส้นหัวท้ายครับให้มันตัดกันแล้วเราค่อยมาทีมออกนะครับผมทีมออกทีมเส้นที่เกินจากแบบของเราออกครับมันอาจจะแบบเล็กไปหน่อยครับซูมดูครับการซูมนั่นจะใช้ลูกกิ้งของเมาส์นะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับผมเรียบร้อยแล้วผมต่อไปก็จะเป็นการฟิลเลตชิ้นงานนะครับผมต้องเลือกมุมมองดีๆนะครับผมฟิลเลตรัศมีเท่ากับ4นะครับผมกดเส้น1กับเส้น2ครับผมก็จะได้ส่วนโค้งแบบนี้รัศมี4ก็จะต่อไปก็จะเป็นรัศมี 0.2 นะครับเส้นบนครับผมส่วนโค้งของเส้นด้านบนนะครับเมื่อเราได้รูปแบบนี้เราก็จะทำการ Copy นะครับผมโดยใช้คำสั่ง X-form translate เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เลือกเส้นที่เราจะทำการ Copy ขึ้นไปครับ
คลิกดีเลยครับอ่าเลือกไปที่แกน y นะครับเดี๋ยวจะ y ครับใส่25ครับกด enter แล้วก็กดโอเคครับต่อไปก็จะเป็นการเคลียร์คัลเลอร์ครับสีก็ได้เป็นสีแบบนี้นะครับสีเขียวต่อไปก็จะเป็นการ Machine Type Min นะครับผมต่อไปจะเป็นการ Tool Setting ก็ตั้งค่าเลยครับติ๊กแล้วก็ Start ที่10ทั้งคู่ครับผมต่อไปก็จะเป็นการเลือกชิ้นงานนะครับเป็น Steel 1030นะครับแล้วกดติ๊กถูกนะครับผมต่อไปจะเป็นการ Stock Setup นะครับผมโดยเลือกที่มุมสุดของกรอบนะครับผม y 25 x 25 z 24ครับแล้วกดโอเคครับผมติ๊กถูกต่อไปเราจะทำการคอนทัวร์ชิ้นงานนะครับโดยเลือกที่ทูลพาดนะครับทูลพาดคอนทัวร์ครับผมอันนี้จะเป็นการตั้งชื่อนะครับเราก็เลือกเส้นที่เราจะคอนทัวร์ครับเลือกให้มันสัมพันธ์กันนะครับอย่าให้มันขาดแล้วก็เลือกที่ทูลครับทูลจะเป็น5 mm นะครับผมแล้วก็เดฟคัต4ประมาณ4ครับติ๊กออกครับผมใช้ประมาณสัก75ครับผมแล้วก็ ranking parameter นะครับผมติ๊กเราไปดูที่เดฟครับผม-25ครับแล้วก็ไปที่ coolant on นะครับเปิดน้ำหล่อเย็นon ครับแล้วกดโอเคมันจะได้รูปแบบนี้ครับเป็นการคอนทัวร์ชิ้นงานนะครับต่อไปก็จะเป็นการ copy นะครับผม copy คอนทัวร์แรกแล้วก็วางที่ตรงลูกศรสีแดงครับผมไปที่พารามิเตอร์ครับแล้วก็ไปที่ tool นะครับเลือกคำสั่ง select library tool นะครับผมเลือกไปที่210นะครับผมemitter เท่ากับ1นะครับกดติ๊กถูกไปก็มาที่ coolant on แล้วครับเพราะว่าเราตั้งค่าไว้ก่อนแล้วก็ลองรันดูนะครับลองรันดูครับกด play แล้วผมรูปมันก็จะได้แบบที่เราต้องการนะครับอันนี้จะเป็นการคอนทัวร์ที่รัศมีอันนี้ก็จะเป็นการคอนทัวร์เก็บงานละเอียดของเรานะครับให้ได้รูปตามชิ้นงานนะครับต่อไปก็จะเป็นการดิวนะครับผมไปที่ทูลพาดดิวแล้วก็เลือกที่จุดที่เราจะเจาะนะครับผมวงกลมจุดตรงกลางครับติ๊กถูกเลือกที่ทูลนะครับผมไปที่17นะครับผมลิมิเตอร์7นะครับคัทก็จะเลือกเป็นที่เพกดิวนะครับเพกก็จะเป็น 0.1 แล้วก็ติ๊กครับผมตั้งค่าท็อปก็จะเป็น19ครับเดฟก็จะเป็น7นะครับทริปจะประมาณ 0.2ฮูแลนด์ออนครับก็จะได้การเจาะขึ้นมานะครับนะครับลองรันดูนะครับผมเหมือนเดิมครับรันตามชิ้นงานก็จะเป็นการคอนทัวร์ตามรัศมีครับตามไดมิเตอร์ของตัวเครื่องนะครับนี่ก็จะเป็นการเก็บรัศมีที่เล็กเจาะดิวแล้วเห็นไหมครับต่อไปก็จะเป็นการทำเกลียวนะครับ copy แล้วก็วางที่เดิมกับลูกศรสีแดง
เลือกที่77นะครับผมทูนเอมิเตอร์ก็8ถึง-1.5ครับเลือกเป็น trap นะครับผมตามเลือกเหมือนเดิมครับ coolant on นะครับได้แล้วครับจะได้เกลียวออกมาครับแล้วก็ติ๊กถูกแล้วก็กดรันนะครับกด play ครับผมลองเปลี่ยนใส่สีครับผมแล้วก็ change to color ครับผมอันนี้จะเป็นการปรับลดความเร็วนะครับเอาเร็วสุดเร็วก็จะเป็นการคอนทัวร์เหมือนเดิมครับในการรันเราจะตรวจสอบความถูกต้องนะครับว่าเราทำถูกหรือเปล่าเขาจะรันตามคำสั่งที่เราป้อนเข้าไปครับเจาะดิวแล้วก็เจาะทำเกลียวครับก็จะได้รูปชิ้นงานแบบนี้ครับผมสมบูรณ์แบบครับ very good ขอบคุณครับ